Thank you. เมื่อกี้เราได้เห็น Orthobock ไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดู Prosthetics กันบ้างนะครับ Prosthetics ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการรักษาร่างกายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การเดิน การยืน การนั่ง การนอน การเดิน การเดิน การยืน การนั่ง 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 การเดิน การยืน การนั่ง